Noise Technology DNVR Dramatize Revolution ทุกข้อสงสัยทุกปัญหาขาดใจเครื่องยนต์กลไกอะไหล่และตัวถังคุยกันที่นี่คุยกันสดๆ Speed Talkน้ำมันเครื่องซิกหล่อลื่นยาวนานมาตรฐานเหนือชั้นครับกลับเข้าสู่รายการของเรากันต่อนะครับท่านกำลังรับชมรายการ Speed Talk ครับทางทูชั่นช่อง 94 ครับติดต่อพวกเราครับ 025309496-98 SMS 4827772 พิมพ์4เว้นวรรคตามด้วยข้อความครับขอบคุณน้ำมันเครื่องซิกหล่อลื่นยาวนานมาตรฐานเหนือชั้นขอบคุณ DAD โซ่มอเตอร์ไซค์อันดับหนึ่งของโลกครับและวันนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเรามีแขกรับเชิญนะครับก็คือคุณภูมิเดชเทียนวุฒิชัยนะฮะผู้จัดการฝ่ายขายน้ำมันเครื่องซิกครับบริษัทโอราโนสจำกัดสวัสดีครับพี่กบครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พี่กบก็มาเยี่ยมเยียนรายการนะฮะก็บอกว่าจริงๆมีโปรดักต์ออกมาใหม่ของซิกสำหรับในกลุ่มของเครื่องยนต์คอมมอนเรลโดยเฉพาะที่เป็นน้ำมันเครื่องซิกที่ทำออกมาในตลาดตอนนี้แล้วก็วันนี้คุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าเรื่องราวของน้ำมันเครื่องซิกนะมีมาแจกหลายรางวัลมากใครที่แบบว่าอยากได้น้ำมันเครื่องไปเปลี่ยนให้กับรถตัวเองนะฮะติดตามดูเบรกนี้ดีๆเพราะว่าคำถามมันจะไปซ่อนอยู่ในนี้แหละไม่ได้ไปไหนไกลหรอกแล้วเดี๋ยวท้ายรายการเนี่ยก็ต้องบอกว่าจบแบบท้ายเบรกเนี่ยก็มีการถามคำถามเพราะวันนี้แจกน้ำมันเครื่องหลายตัวนะแจกทั้งตัว 6XQ นะฮะเป็นน้ำมันเขาเรียกว่าเป็น fully synthetic 100% นะครับปกป้องเครื่องยนต์เหนือชั้นเต็มประสิทธิภาพได้รับการรับรองแล้วก็ผ่านมาตรฐานการทดสอบสูงสุดจากค่ายผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำทั้งในยุโรปเกาหลีญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ในอเมริกาด้วยก็คือถ้าเป็นตัวนี้ฮะเขาถือว่าเป็นน้ำมันเครื่องที่เรียกว่าเป็น OEM ของรถหลายๆยี่ห้อเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากนี้ครับยังมีในส่วนของ 6A นะครับเป็นน้ำมันหล่อลื่นสูตรสังเคราะห์นะฮะมาตรฐาน API-SN นะครับแล้วก็ได้ผลิตด้วยน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐานคุณภาพสูงนะที่เขาเรียกว่า U-base อะไรอ่ะพี่กบเนี่ยเหรอครับ U-base จริงๆ U-base มันเป็นชื่อเรียกของเบสออยล์มากกว่าครับแต่กลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่ม3เป็นเทคโนโลยีที่บริษัท SK ถ้าย้อนไป10 ปีที่แล้วเขาเลยเห็นถึง10 ปีวันนี้ที่จะมาทดแทนพวกซินเนติกในกลุ่มสมัยก่อนเพราะจริงๆสมัยก่อนซินเนติกเนี่ยเขาเรียกว่าจริงๆแล้วในกลุ่มตัวท็อปอ่ะเขาเรียกว่าบายโปรดักต์ครับจริงๆมันมาจากเคมีมากกว่าเขาก็เลยมองเห็น10 ปีนี้นะว่า SK ก็เลยตั้งโรงงานในเรื่องของ facility ในกลุ่มพวกนี้ก็คือในกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่ม3จริงๆในมาตรฐานจริงๆในเรื่องของค่าต่างๆจริงแล้วก็คือสังเคราะห์ 100% นะครับแต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือโทษทีครับก็คือในเรื่องของการหล่อลื่นถ้าเราเทียบกับจริงๆเพราะสินค้ามันคือน้ำมันจริงๆครับที่มาผ่านการกระบวนการเรียกว่าไฮโดรแครกไปแล้วมันทวีตให้มันสะอาดขึ้นครับครับเขาบอกว่า 6A ตัวนี้จริงๆเหมาะสำหรับรถที่แบบใช้พลังงานทางเลือกใช่ไหม LPG CNG NGV ทั้งหลายเนี่ยครับถูกไหมพี่กบถูกต้องครับก็คือจะทนความร้อนได้สูงขึ้นกว่าอุณหภูมิน้ำมันปกติครับใช่ไหมฮะในสภาวะที่ห้องเครื่องมีความร้อนสูงอะไรต่างๆเกิดใช่ครับแล้วนี้ก็มาอีกตัวหนึ่งฮะก็คือเจ้า 6UP นะครับเป็นน้ำมันหล่อลื่นสูตรสังเคราะห์นะฮะเก็บรวมมาตรฐานสูงนะครับอันนี้คือเหมาะสำหรับเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็ดีเซลอันนี้คือเป็นเก็บเขาเรียกอะไรรถกระบะ MPV อย่างเงี้ยดีเซลครับดีเซลอันนี้เป็นอะไรดีเซลอ๋ออันนี้เป็นดีเซลไม่ใช่เป็นแบบเบนซินอันนี้เป็นเติมได้ทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินถูกไหมฮะ 6UP นี่ก็คือมาตลาดของเครื่องยนต์ดีเซลเลยแล้วก็วันนี้เปิดอีกตัวหนึ่งสำหรับเครื่องยนต์คอมมอนเรลโดยเฉพาะจริงๆจะมีสินค้าอีกตัวหนึ่งก็คือมันจะเป็นกลุ่มชื่อ SD 5,000นะครับเป็น1030ตัวใหม่สำหรับกลุ่มคอมมอนเรลซึ่งก็ถ้าในตลาดจริงๆแล้วคือสินค้าตัวนี้ ก็ราคาในสแตนดาร์ดจริงๆก็ราคาค่อนข้างย่อมเยาคือเป็นค่อนข้างแข่งขันในเรื่องของราคาของการตลาดอยากถามพี่ว่าดูในโฆษณาพี่ก็จะบอกว่าซิกเนี่ยผลิตด้วยเทคโนโลยี VHVI นี่มันคืออะไรพี่คือเทคโนโลยี VHVI คือเทคโนโลยีของเขาเรียกว่า Very High Viscosity Index ครับ
คือถ้าแปลตรงๆก็คือ Viscosity Index ก็คือเทคโนโลยี คือดัชนีความหนืดที่สูงครับในเรื่องของดัชนีความหนืดที่สูงก็คือในเรื่องของการแปรเปลี่ยนของฟิล์มน้ำมันณอุณหภูมิลบหรืออุณหภูมิร้อนเนี่ยเขาเรียกว่าคือการคงสภาพของฟิล์มน้ำมันค่อนข้างดี ก็คือหมายความถ้าเราเลือกซื้อน้ำมันเครื่องเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเป็นเทคโนโลยีแบบ VSVI ใช่ไหม ครับจริงๆมันนี่เป็นเทคโนโลยีของซิกโดยเฉพาะครับ อ๋ออันนี้ก็คือเป็น มีในซิกเท่านั้น ถูกต้องซึ่งค่อนข้างจริงๆดัชนีความหนืดมีทุกยี่ห้อครับ ตัวเลขที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะ ถูกต้อง ชนิดความหนืด ครับ 0W20 0W50 อะไรก็ว่า อันนี้ไอตัวนี้เป็นค่าของ SAE ครับแต่จะมีความหนืดจะมีอีกค่าหนึ่ง ฮะ คือถ้ายิ่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งดี อ๋อ ครับ แต่โดยสแตนดาร์ดจะมีบอกโดยมาตรฐานจะมีบอกว่ากรุ๊ปหนึ่งควรจะมีเท่าไหร่ถึงเรียกว่ากรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองควรจะมีเท่าไหร่ถึงเรียกว่ากรุ๊ปสองกรุ๊ปสามควรจะมีเท่าไหร่ถึงเรียกว่ากรุ๊ปสาม ไอ้ที่เขาเขียนข้างกระป๋องเป็น SAE FE อะไรนี่คือค่ามาตรฐานอะไรพวกนี้ ไม่ใช่ครับค่า SAE ที่เป็นค่าเรียกความหนืดของ อ๋อค่าเรียกความหนืดอีกที ถูกต้องครับส่วน API เขาเรียกว่าค่าสแตนมาตรฐาน ครับ ของน้ำมันเครื่องที่เรียกว่าดีเซลหรือเบนซินอย่างตัวเบนซินเราจะขึ้นต้นด้วยตัว S ครับ ตัวเบนซินจะเรียกว่าตัว C แต่ค่าดัชนีความหนืดคือค่าเขาเรียกว่าถ้ายิ่งสูงก็คือค่าดัชนีความหนืดคือค่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นค่าการคือความคงทนความแข็งแรงของฟิล์มน้ำมัน คือ ถ้ายิ่งสูง น้ำมันไม่เปลี่ยนสภาพในอุณหภูมิที่สูงขึ้นหรือว่าต่ำลง ช้ากว่าปกติครับ อะไรอย่างเงี้ย ถูกต้องครับ คือทนทั้งร้อนทั้งเย็นว่างั้นเลยพี่ ประมาณนั้น ถูกต้องครับ VHVI เนี่ยเหรอพี่ คงคุณภาพของ Very อะไรนะพี่ Very High Viscosity Index Very High Viscosity Index ครับ ก็คือหมายความว่า อันนี้ก็คือเป็นชื่อเรียกเฉพาะของซิกเท่านั้น ครับเป็นเทคโนโลยี เทคโนโลยีของ ที่ ซิก ของซิกที่เขาเรียกว่าเป็นระบบ VHVI เนี่ย ครับ ซึ่งค่อนข้างอย่างในตัว XQ ตัวเนี้ยถ้าเทียบจริงๆ ก็สูงพอสมควรนะครับก็แต่น่าจะประมาณเกือบ100 ดูตรงไหนอะพี่ ในนี้ไม่มีครับในนี้ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มีบอก แต่ว่าก็คือเป็นก็บอกว่าเป็นเทคโนโลยี VHVI อยู่ในนี้เลยเนี่ย VHVI เทคโนโลยี ใช่ครับ ก็คือ Very High Viscosity Index Viscosity Index เทคโนโลยี เทคโนโลยี คือจริงๆในค่ามาตรฐานพวกนี้ในเว็บไซต์มีบอก Open อยู่แล้วครับว่าควรจะมีค่าอยู่เท่านี้แต่ถ้าเกิดคุณผลิตได้สูงกว่านั้น มันก็เป็นความได้เปรียบ มันก็เป็นข้อดีอะไรประมาณนี้ครับ เป็นกำไรของผู้บริโภคไป ถูกต้องครับในกรุ๊ป3ควรจะมีค่าเท่านี้ถึงค่านี้2จะมีค่าเท่านี้ถึงค่านี้กรุ๊ป1ก็เป็นอีกค่าหนึ่ง ก็คือเหนือกว่ามาตรฐานอะสรุปง่าย ถูกต้อง ใช่ อย่างนี้เลยนะครับ เห็นบอกว่าพี่กบกำลังหาตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศกับน้ำมันเครื่องซิก คือตอนนี้โครงสร้างบริษัทจริงๆเราก็ขยายพอสมควรนะครับ เราก็อยากจะหาในส่วน ชวน ข มา อง เป็นครอบครัวของซิกว่างั้นเถอะ ใช่ครับในส่วนภูมิภาคครับ ครับ เราก็อยากจะเรียนเชิญในส่วนของดีลเลอร์หรือดิสติบิวเตอร์ตรงนี้ครับ ใครที่แบบว่าทำธุรกิจอยู่แล้ว หรือว่าที่เกี่ยวกับเรื่องราวของการเปิดร้านอะไหล่อยู่แล้ว ก็มาเป็นสมาชิกของครอบครัวซิกได้ หรือใครที่คิดว่าตัวเองหาอาชีพอยู่ก็มาเป็นตัวแทนจำหน่ายของซิกก็ได้ มาเป็นออโตไรซ์ก็ได้หรือว่าเป็นดีลเลอร์หรือว่าเป็นอะไรก็ว่ากันไป ยินดีครับ ใช่ไหมฮะ ครับ ระดับภูมิภาคทั่วประเทศ ครับ จังหวัดไหนที่แบบว่าเราบางคนก็อาจจะมีนะเปิดคาแคร์แล้วก็ก็มาเป็นตัวแทนจำหน่ายน้ำมันเครื่องก็ได้ เพราะว่าอาจจะทำมีการเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าไปด้วย ครับ ก็สามารถมาติดต่อได้ที่โอราโนสใช่ไหมฮะมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับพี่กบครับ 021050499 ครับ 021050499 แล้วก็เว็บไซต์ six-oranos.com ใช่ไหมฮะ ครับผม ขึ้นมาที่หน้าจอแล้วนะครับ แล้วเร็วนี้มีกิจกรรมส่งเสริมการขายใดๆขึ้นไหมครับ ของทั้งซิก จริงๆแล้วตอนนี้ก็คือประมาณต้นปีหน้าครับ นะฮะ เราก็จะมีจัดกิจกรรมเรียนเชิญพวกกลุ่มลูกค้าพวกรีเทลอะไรพวกนี้ครับ เยี่ยมชมเกาหลีอีกรอบหนึ่ง ไปเกาหลี แล้วเขาเชิญเราด้วย ผมว่างนะ เชิญเราแล้ว อ๋อเชิญเลย ทางซิกก็เชิญเราไปบอกว่าจะให้ไปเยี่ยมที่โรงงาน SK เลย ใช่ใช่ SK นี่ถือเป็นหนึ่งใน3ธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีนะฮะ ครับ ไปดูเรื่องราวการผลิตน้ำมันเครื่องซิกเลย เราก็บอกพี่กบไปแล้วว่าปีหน้าขออนุญาตไปแล้วก็เอาเทคโนโลยีการผลิต หรือว่าไปดูขั้นตอนการทำจากโรงงานเนี่ยเอามาเดี๋ยวถ่ายมาเป็นรายการ เก็บภาพบรรยากาศกลับมาให้ ใช่ คุณปิดทอล์กได้ดูกัน ถูก ใช่ค ต้ รั อบ งแล้วก็ไปเที่ยวกับนี่แหละครอบครัวซิกผู้แทนจำหน่ายเลยทีเดียว ครับ ยินดี นะครับนี่คือส่วนของปีหน้าที่เราบอกว่าไปเรื่องราวที่เราร่วมกับซิกแต่ว่า
ปีนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าทางพี่กบเองหรือว่าทางโอวาโนสเองเนี่ยเขาก็ใจดีนะก็เอาน้ำมันเครื่องมาให้เราแจกคนดูทางบ้านเรื่อยเลยทีเดียว ที่เราแจกไปหลายๆรอบแล้วมีแฟนรายการหลายๆคนได้ไปใช้แล้วนะครับแจกไปหลายทีแล้ว นะครับ ครับ แล้วก็บอกว่ามีเรื่อยๆก็เดี๋ยวคุณผู้ชมได้มาก็เนี่ยอย่างเงี้ยมีมาออกเรื่อยอย่างวันนี้คำถามจะถามง่ายๆเนี่ยว่าเทคโนโลยี VHVI ของน้ำมันเครื่องซิกเนี่ยชื่อเต็มๆเขาเอาเรียกว่าอะไร เมื่อกี้ย้ำไปหลายรอบแล้วนะ หรือไม่ก็หาถามว่ากูได้นะครับ ก็ไปหาวิธีมา นั่นนะครับ ตอบให้ ก็ ถูก คือ มา คำถามเลยนะฮะก็คือวันนี้เนี่ยแจกน้ำมันเครื่องซิกนะครับก็คือถามว่าเทคโนโลยี VHVI ของน้ำมันเครื่องซิกเนี่ยนะฮะชื่อเต็มๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร วันนี้มีแจกหลายตัวนะแจกน้ำมันเครื่องซิก XQ ก่อนนะ XQ ก็คือตัวนี้ 5W40 4 ลิตรนะฮะนี่แกลลอน2,500 บาทนะฮะ3 รางวัลพี่กบบอกนะ3 รางวัลก่อนนะ XQ นะฮะแล้วก็มาเป็นซิก A นะครับ1 แกลลอนนะฮะที่เราเห็นนี่นะฮะมูลค่า 1,650 บาทแล้วก็มาเป็นซิกอัพนะครับขนาด6 ลิตรนะครับมูลค่า 1,900 บาทเพราะฉะนั้นวันนี้แจก1 2 5 รางวัลต้องบอกว่าแกลลอนดำคือใช้กับน้ำมันดีเซลถูกไหมครับ ถูกต้องครับ แกลลอนสีทองก็เป็น fully synthetic เป็นแบบ OEM เป็น พรีเมียมของซิกเลยว่างั้นเถอะ อันนี้ก็จะใช้เกี่ยวกับพวก LPG รถติดแก๊สอะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นเกียรติแบบรถญี่ปุ่นรองลงมาอะไรก็ว่ากัน พ ไป วกกลุ่ม NGV CNG พวกนี้ CNG นะครับ LPG 5 รางวัลนะคุณผู้ชมฮะคำถามไม่ยากนะครับเทคโนโลยี VHVI ของน้ำมันเครื่องซิกชื่อเต็มๆเนี่ยเขาเรียกว่าชื่ออะไรสุดท้ายครับให้พี่กบฝากถึงแฟนๆรายการเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องซิกหน่อยพี่แฟนๆซิกที่เขาดูอยู่เนี่ยนะพี่ ก็จริงๆวันนี้ในรายการนี้ก็อยากขอบคุณรายการนี้ด้วยนะครับ ครับ จริงๆแล้วในกลุ่มของลูกค้าก็ได้รับการตอบรับจากรายการนี้พอสมควร โดยเฉพาะในตัวของทางผม ครับผมพอสมควรก็ขอบคุณมาก ขอบคุณครับพี่กบครับ ส่วนในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ก็อยากจะฝากว่าน้ำมันเครื่องซิกเป็นน้ำมันเครื่องที่ค่อนข้างในเรื่องของคุณภาพตอบรับกับตลาดบ้านเราพอสมควร ครับ ในไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรถค่ายต่างๆนะครับก็อยากจะฝากไว้กับน้ำมันเครื่องดีๆกับทุกท่านครับ เห็นครับเขาแล้วบอกว่านี่คือน้ำมันเครื่องที่เป็น OEM ของ General Motors นะGeneral Motors ทั่วโลกก็คือใช้น้ำมันเค คื รื่ อใช้น้ำมันเครื่องซิกอยู่แล้ว ถูกต้องครับ รถที่มาจากโรงงาน เป็น OEM เลย เขาบอกอย่างนั้น โรงงาน General Motors ก็คือ General Motors ก็คือเป็นค่ายที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาถือหลายแบรนด์นะแต่บ้านเรา General Motors ก็จะมีทั้ง Chevrolet Ford นะครับหลายๆยี่ห้อใหญ่ๆ คือ ที่อเมริกาก็มี GMC General Motor Corporation Chevrolet Cadillac รู้สึกจะอยู่ในเครือของ GM เหมือนกัน เป็นร้อยครับ เป็นล้อเขาถือหลายแบรนด์เหลือเกิน Ford แล้วบริษัทใหญ่ขนาดนี้ถ้า Victory ครับ ของที่มันมาตรฐานไม่ถึงนี่ไม่มีสิทธิ์เลยนะแสดงว่าของก็ต้อง เขามีขั้นตอน จริงๆ การตรวจสอบอ่ะก่อนจะเข้าไปเป็นน้ำมันเครื่องที่เรียกว่าเป็น OEM มาตรฐานโรงงานได้ หรือว่าเติมมาจากโรงงานเพื่อให้ลูกค้าใช้เนี่ย ผ่านสมบุกสมบันหลายการทดสอบเยอะทีเดียวนะครับงั้นก็ฝากไว้สำหรับน้ำมันเครื่องซิกแล้วกันคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณพี่กบฮะคุณภูวเดชเทียนวุฒิชัยนะครับผู้จัดการฝ่ายขายน้ำมันเครื่องซิกบริษัทอุรานนท์จำกัดขอบคุณครับพี่กบครับมาร่วมสนุกกับเรา แล้วก็ปีหน้าฮะเขาบอกว่าจะชวนรายการเราไปเที่ยวเกาหลีพร้อมกับพี่กบนอกจากนี้ฮะพี่กบยังบอกผมด้วยเมื่อตอนเย็นบอกว่าคุณผู้ชมอาจจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นนะ2 ที่นั่งนะ เอาแฟนรายการไปด้วย เนี่ยอาจจะมีต้องติดตามดูในส ส ปี อ ด ง ท็อ ที่ ป นั่งนะมีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวโรงงาน SK Oil เนี่ยนะฮะที่เกาหลีเนี่ยนะไปดูขั้นตอนการผลิตน้ำมันเครื่องซิกกับเราด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณจะเป็นผู้โชคดีก็ติดตามรายการเราไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์พี่ก็ใช้เรื่อยๆครับถ้าเกิดว่ายอดขายเขาน้อยเดี๋ยวเขาจะไม่พาเราไปนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่กบนะฮะขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ เราไปเบรกพัฒนาการสักครู่เดียวเดี๋ยวเรากลับมากับรายการนิสปิดทอล์คครับ ขอแนะนำน้ำมันหล่อลื่นซิกที่ผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำให้การยอมรับช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานเต็มประสิทธิภาพด้วยเทคโนโลยี VHVI เช่นเดียวกับที่ใช้ในอากาศยานซิกช่วยยืดอายุและทำความสะอาดเครื่องยนต์ให้สตาร์ทง่ายแต่เดินเงียบสบายทั้งรถสบายทั้งกระเป๋าคุณน้ำมันหล่อลื่นซิก